สวัสดีครับใครก็เข้าครัววันนี้นะมีเมนูผัดขี้เมามาฝากนะครับแต่จะใส่วุ้นเส้นเพิ่มลงไปนั่นก็คือเมนูที่มีชื่อว่าไข่ห่อวุ้นเส้นขี้เมานะครับเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของเมนูไข่ห่อวุ้นเส้นขี้เมานะครับไข่ไก่กุ้งวุ้นเส้นครับน้ำเปล่าใบกะเพราครับใบโหระพากระเทียมสับพริกสับครับซอสหอยนางรมซอสปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลครับสุดท้ายเกลือครับเกลือนี่เราจะผสมในไข่นะครับส่วนผสมครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับครับเรามาเริ่มทำไข่ห่อวุ้นเส้นขี้เมากันเลยนะครับตั้งกระทะเลยนะครับเดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับครับหลังจากนั้นเราใส่กระเทียมสับลงไปครับแล้วก็ตามด้วยพริกครับผัดให้หอมเลยนะครับพริกกระเทียมของเราก็หอมแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่กุ้งตามลงไปเลยครับเดี๋ยวปรุงรสนิดนึงครับใช้ซอสปรุงรสนะครับกุ้งก็เริ่มสุกแล้วนะครับจากนั้นเราใส่วุ้นเส้นลงไปครับตามด้วยน้ำครับค่อยๆใส่น้ำลงไปนะครับวุ้นเส้นนี้นะตับเรียบร้อยแล้วนะครับให้พอดีคำนะครับผมเราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยครับซอสปรุงรสครับน้ำปลาครับแล้วก็น้ำตาลครับแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวเราใส่ใบโหระพานะครับกับใบกะเพราลงไปครับแล้วก็ปิดไฟเลยผัดนะครับให้เข้ากันก็ปิดไฟเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราพักไว้แล้วก็ไปใส่ไข่กันครับครับเดี๋ยวเรามาทำตัวไข่นะครับที่เอาห่อวุ้นเส้นขี้เมาของเรานะครับนี่นะครับไข่ก็เตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเราใส่เกลือไปนิดนึงครับเพื่อปรุงรสเขาเนาะแล้วก็ตีครับไข่ก็พร้อมนะครับตั้งกระทะไว้ไฟกลางๆนะครับเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ร่อนให้ทั่วเลยนะครับร่อนให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับในกระทะนะครับของน้าก็จะทำประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็แซะขอบๆออกนะครับเพราะเดี๋ยวขอบมันจะกรอบนะครับใช้ไฟไม่ต้องแรงนะครับเดี๋ยวไข่มันจะกรอบเกินไปแล้วเดี๋ยวเราห่อไม่ดีครับโอเคครับไข่น้ำก็สุกแล้วนะครับเราเอาวุ้นเส้นขี้เมาที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะครับใส่ไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็แซะด้านข้างนะครับยกมาพับไว้นะครับทำทั้ง4ด้านเลยนะครับหัวหน้าก็ได้แล้วนะครับเราไปจัดจานกันเลยครับ ค
ครับก็เสร็จแล้วนะครับไข่ห่อวุ้นเส้นขี้เมานะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้น่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ